ถ้าเกิดอีฟโอลี่สัญญกรรมบาดใจก็เหมือนกับเวลาเธอโทรหาใครแล้วเราไม่ได้บาดกรรมอุ้ยหล่อเขามีอยู่คนเดียวนะครับคุณหมอเขาบอกผมความสามารถอะไรบอกว่าลืมชั้นแต่ไอ้แบบเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรชอบอยากจะย้อนอีกสักรอบอยากจะย้อนเวลากลับไปเลยแต่ฉันไม่พูดจาแบบนั้นสวัสดีครับพวกเราอะไรกันครับไม่น่าเชื่อกลับมาแบบแป๊บเดียวเลยหลังจากเรียนเพลงปลุกสเต็กไปตอนนี้ใช่วันนี้เรามีเพลงใหม่มาครับผมที่เราจะไปรีแอคชื่อเพลงว่าถ้าเกิด if only ความพิเศษของเพลงนี้มันคืออะไรคือความพิเศษเพลงนี้คือผมเป็นคนโปรดิวซ์เพลงนี้ครับเฮ้ยและคอมโพสด้วยแล้วก็แต่งด้วยคือทำเยอะมากมันแบบกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าตีเป็น100%เอาความจริงไหมประมาณ85แล้วจริงไหมที่ว่า MV ครั้งนี้คุณเป็นพระเอกแล้วทำเลยก็คือเอาไปเป็นพระเอก MV เลยใช่เลยเป็นโอ้อินพุตเยอะมากแต่ว่าทุกคนอยากดูแล้วใช่ไหมครับรีแอคไปดูกันเลยว่าแต่ทุกคนอยากดูใช่ไหมครับรีแอคแต่ยังดูตอนนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าเราต้องรอเขาจัดเต็มดวงก่อนเพราะตอนนี้เราเอาเกี๊ยวซ่ามาแจกมารีแอคกับพวกเราในวันนี้ก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับผมใครอ่ะเราเต็มมากแมตต้าอุ้ยสวิตเซอร์แลนด์มากโหมาเพลงท่อนแรกเมฆสีขาวเฮ้ยคุณเหมือนนี่เลยไซบอร์กในทีมไททันแน่นอนอุ้ยผมหมอหล่อมากแล้วป้าอุ้ยพี่มงหล่อมากขอโทษจริงป่ะเท่กันนะโอ้โหสัญกรรมบาดใจก็เหมือนกับเวลาเธอโทรหาใครแล้วเราไม่ได้บาดกรรมอุ้ยเพลงดูสัมปทานคุณเครียดจังเลยสัมปทานใครเขียนตุ้ยไม่ตุ้ยจันเนาะอุ้ยหล่อเขามีอยู่คนเดียวนะครับโอ้เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอันนี้อยากพูดน้องถามว่าทำอะไรกันอ่ะไม่รู้อย่าไปยุ่งฉันโอ้โหเฮ้ยโอ้โหคิดว่าโอ้โหหล่อแบบไม่มีอยู่จริงในสารพีนี้มากนี่เดินลงนี่บิดโอ้โหเห็นนะว่าเดินบิดโอ้โหอ่ะในยูลองเดินแบบนี้ด้วยสิไหนเรื่องเลยนะเนี่ยคุณพูดจาถูกต้องมากดราม่าถึงมากอยากไม่ได้ดราม่าเลยนี่ดิสโก้ไม่ดีอะไรโอ้โหเสียงคนนี้พอฟิลเตอร์ไปสิบันเข้าแล้วยาสิบันไม่แตก Say sorry สบายโอ้ยเพื่อใครไม่เห็นนี่อันจ่องแดงเลยโคตรแดงโอ้โหเจ็บแล้วมาตาล้มเลยอยากจะแหละยอมโอ้โหหายใจมาปีนี้ไม่ทำอะไรเลยวัดแอคอย่างเดียวเพลงด้วยดิแต่เสียงดีมากขอบคุณมากนี่อุ้มแล้วไม่มีล้มไม่ถึงเลยเลื่อนมากยังไงไอ้โอ้ยเฮ้ยเพลงนี้เป็นโลโก้ทั้งวงปะเนี่ยมายอดมีคนเม้นมากมันลอยมาเต้นยืนเที่ยวนี่โอ้วิ่งเร็วมากโอ้แพ้คุณหมอช่วยน้องผมด้วยเหมือนเลยไปดูคุณหมอเขาบอกผมความสามารถอะไรบอกว่าลืมชั้นแต่ไอ้แบบนี่เกิดการปะกันแล้ว
เฮ้ยเฟิร์นสอนว่าอะไรมันแปลว่าอะไรผม แต่ว่ารู้อยู่แล้วซื้อหลายสำเร็จ นี่มาหาคนนี้เลยความหวัง โอ้โห นี่โมเดลอาร์ตเนี่ยเฮ้ยเนี่ยฉันทำไมอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรชอบเลยโอ้เป็นชอบเลยอะไรเนี่ยอยากย้อนอีกสักรอบ เฮ้ยอยากจะย้อนเวลากลับไปไหม ก็ว่าวันนั้นไม่กินข้าวเลย ไม่กินเลย โอ้ยเขียนว่าอะไรจบไปแล้วเขียนไว้ว่าฝากหัวใจไปเที่ยวด้วยนะอุ้ยให้เลย ชอ นะ บมากจังหวะที่ซีนที่แบบอยู่ริมหน้าต่างแล้วร้องไห้แล้วก็ซีนนอนนิ่งๆมากรู้สึกว่าผมจริงว่า สมจริงเลยเหรอ ซีนที่กล้องอยู่ข้างหลังเนี่ยรู้สึกว่าเล่นดี แล้วมันแคบ เล่นดีกว่า อ๋อ ไม่ได้ชอบซีนทะเลาะอะไรดูทำถึงมาก คุยอะไรกันอย่างนี้คุยอะไรมีบทนะ คือก่อนนั้นเราแยกกันบ้านว่าเราจะมาทะเลาะเรื่องอะไรแล้วสรุปมาเจอหน้ากล้องปุ๊บเขาก็บอกว่าของมันยาวใช้นิดเดียวก็เลยบอกให้พูดแค่ได้กับไม่ได้ เราพูดอะไร ตอนแรกผมพูดไม่ได้ก่อนคือแบบว่าเฮ้ยมันแบบคุณจะไปทำอะไรไม่ได้ เล่นกับนัทได้ดู มันมีเรื่องต้องเล่าในรีแคปนั่งหลังผม งั้นไปชมพาร์ทรีแคป มันคือพาร์ทนั้นเลยครับคุณผู้ชมมันคือพาร์ทนี่มันเป็นพาร์ทซีนนี้ให้ทุกคนมันเป็นพาร์ทที่ยืนกับน้องมาตาเป็นนางเอกดีต้องยืนกำลังเขย่าน้องอยู่บนเซ็กซี่แล้วก็แบบทะเลาะกันข้างหลังอ่ะมันจะมีบันได แบบเป็นเทียมมาก บันไดแล้วคือทางเข้าของโลเคชั่นเนี้ยมันอยู่ใกล้ๆเดียวมีทางเดียวแล้วพี่นัทก็เดินมาแล้วก็เดินขึ้นบันไดพอพี่นัทเดินขึ้นบันไดปุ๊บหมุนผมเป็นมาตาแล้วคุณเป็นตุ้ยก็จะเห็นพี่นัทเดินตามหลังมาตาไปอีกแล้วพี่นัทก็มองผมอย่างนี้แล้วก็ แล้วเทคก่อนนั้นคือผมน้ำตาคลอจริงเหรอผมก็เลยเดินไปกระซิบข้างหัวตาว่ารีเซ็ตเริ่มใหม่ตลอด ไม่ผมมาถึงจังหวะพอดีคุณเล่นดีเก่งมาก ไม่แต่ต้องพูดถึงน้องนะน้องมาตาเป็นนางเอกงานแรกของจีนทีวีแล้ว เรียกได้ว่ามีน้องนักแสดงหน้าตาดีที่แบบเพิ่งเข้ามาอยู่บ้านเราหลายคนที่เริ่มต้นทำงานกับเราเป็นงานแรกเรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก อย่างคนแรกคือใครล่ะ น้องเบส ตอนนี้ก็มีซีรีส์ออกซิโอซินก็ตัดด้วย ฝั่งคุณหมอเรียกได้ว่ามาถึงเนี่ยเจ้าเราเนี่ยก็เห็นพี่ตุ้ยอ่ะคือต้องบอกว่ามีหลายคนมากที่เดินผ่านช็อตพี่ตุ้ยทะเลาะมาตา เราก็เป็นอีกหนึ่งคนตรงนั้นแต่ว่าเราแบบแอบเนียนไงด้วยความที่เรายังไม่มีผมด้วย แล้วก็หนังหัวค่อนข้างจะสว่างแบบกลืนไปกับกำแพงอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคเราก็หนีรอดแล้วคราวนี้จังหวะท้ายปุ๊บเราได้เข้าซีนกัน3คนต้องทำ CT scan ซึ่งตรงนี้นะครับก็เรียกว่าหนึ่งซีนอิมโพไวส์ใช่เราได้สร้างบทกันเองด้วยความที่เป็นหมอแล้วก็แบบไม่รอดพอเขาบอกแอคชั่นปุ๊บผมอยากให้แบบว่าวิเคราะห์คือท้ายที่สุดเราจะรักษาน้องคนนี้ไปไม่ได้ และให้เราเล่นแอคชั่นแบบว่า เราดูผิดเราเสียดายเราพยายามทำทุกทางแล้วต่อให้เราแบบมีเทคโนโลยีเยอะแค่ไหนเงี้ยก็เลยแอคชั่นปุ๊บผมพูดไปเลยว่าไม่น่ารอดแล้วยังไงน้องคนที่รับแอคชั่นผมเร็วที่สุดคือคนนี้แล้วผมก็กันเลยเราต่อผมบอกไปเลยว่าไม่น่ารอดไม่นั้นมาคำเดียวเดียวกูพันนี้ ก็ไม่ก็ผมเล่นไอ้พวกแล้วผมหลุดมันเกี่ยวกับได้แต่เป็นซีนที่ตลกมากสนุกมาก แต่มันเป็นเศร้า คนเครียดทั้งวันนั้นอ่ะมีเป็นคนเลยแต่แบบไอ้ห้องผ่าตัดเราก็แคบด้วยตอนแรกที่เขาให้ผมเดินตรงไปไอ้ตุ้ยก็นั่งอยู่ตรงนั้นมันขวางทางมากเอาก็แบบผมนึกออกว่ามีอะไรเนี่ยก็ขวางมีตัวเดินไงมันเดินแค่ผมกำลังจะแบบต้องมีการเด็กตัว มันต้องเป็นธรรมชาติ อันนี้คือพวกผมเป็นลูกน้องคุณหมอแต่หัวหน้าคุณหมอนี่ศาสตราจารย์ว่าไงอาจารย์คือคุณหมอเนี่ยเขาก็ต้องรักษาไปหรือว่าคนที่ชี้ชะตาว่าได้หรือไม่ได้ ชี้เลือดตา คือในซีนที่อย่างเป็นตัวเองก็คือบอกมันไม่ได้คือมันไม่แมทช์กันมันไม่ได้คือจริงๆอ่ะเป็นเพื่อนกันแบบรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือก็ไม่ได้อยากให้คือก็ไม่อยากให้มันแบบไม่คือก็ไม่อยากให้คือถ้ารู้แล้วว่าแบบมันเปลี่ยนมันผ่านมาสำเร็จอ่ะนี่ก็จะตายก็เลยไม่อยากให้ทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วทำไมเราถึงยอมตาย เพราะว่าเราอยากให้เขาได้อยู่ต่อไม่คือในเรื่องในเนี้ยคือผมกับมาตามีความฝันด้วยกันว่าแบบค
คือมาตาเนี่ยเป็นเด็กที่เกิดในอวกาศ โอ้ยจริงเหรอ ใช่เหตุการณ์เลยจะเกิดที่อวกาศแบบว่าเป็นเหมือนฟิลแบบ แชโดว์ซีน แชโดว์ซีซึ่งแบบสิ่งที่น้องมาตาอยากไปก็คือน้องอยากแบบไปเจอธรรมชาติ มีอะไรนะมีจะพูดอะไรนะ มี natural อะไรอย่างงี้ซึ่งก็เหมือนซีนต้นที่แบบน้องตื่นขึ้นมาก็คือนั่นเป็นความฝันอะไรอย่างนั้นก็เลยแบบรู้สึกว่าอย่างน้อยถ้าเราไม่เคยเห็นเราก็ส่งคนที่เราไปเห็นตอนจบก็เลยแบบส่งหัวใจไปด้วยนะแบบฝากไปเที่ยวด้วยกัน คือโรแมนติกมาก จริงกับพี่ตุ้ยคือและอยากรู้สตอรี่ทำไมถึงกลายเป็นเพลงถ้าเกิดได้ ถ้าเกิดเหรอ คอหลับมันมาจาก เราทำไมเราอยากให้ลงมามัน คุณเป็นอะไรกันบ้างอะไรนะเกิด ให้โอกาสได้ชี้แจงก็ ก็คือถ้าเกิดผมเริ่มแต่งมาจากว่ามันจะมีช่วงที่ผมรู้สึกว่าแบบนอยๆเพราะแบบเราเป็นคนพูดเยอะใช่ไหมเราเป็นคนพูดมากเรารู้ตัวแต่เหมือนว่าก็จะมีบางฟิลที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่น่าพูดอย่างนั้นออกไปเลยเหมือนแบบเวลาเราสมมติถ่ายรายการแล้วแบบเฮ้ยไม่น่าแซวนะเรื่องแบบมันแรงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยเป็นคำแบบเฮ้ยถ้าเกิดไม่พูดอย่างนั้นอะไรน่าจะไม่เป็นอย่างนั้นก็เลยแบบเข้าใจก็เลยอยากแต่งเพลงที่มีมุมมองนี้รู้สึกว่าน่าจะเท่ดีแล้วก็แบบเอาความรักเป็นมุมมองเดียว แบบพันปากพูดออกไป ใช่อะไรประมาณนั้นใช่ หัวเริ่มสมบูรณ์นะ แล้วก็เพลงนี้ก็แต่งเข้ามากก็คือแต่งทุกก่อนแล้วก็พี่แกรู้สึกว่าเอ้ยโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมยู เอาพอเหี่ยวเหลวเลยหรอก เพลงนี้แต่งทุกก่อนแล้วก็มาทำจบ แต่ว่าตอนแต่งท่อนอื่นก็คือผมอะแต่งท่อนมาเพื่อให้พวกคุณเลยท่อนเวอร์หนึ่งเนี่ยแต่งมาเพื่อให้ผมคนเดียวท่อนที่เหลืออะไรเงี้ยเพราะผมรู้ว่าผมเอาอยู่แค่ไม่ไหวท่อนอื่นเช่นการทีมุกแรกคือแต่งมาให้คุณนะท่อนแบบเช่นก็คือให้ผมเลโก้เรียบเหมือนกัน ไม่แต่เพลงนี้เป็นเพลงที่โชว์ศักยภาพด้านการร้องเยอะมาก ทุกคนใช่คืออย่างเพลงเนี้ยผมจะไม่ได้ไปฝึกหัดด้วยเพลงนี้ผมฝากบอสไปบอกบอสว่าเอ้ยมันจะเป็นซีดีอะไร จริงๆแล้วจริงๆคุณอยากคุณแบบอยาก แต่ว่าผมเป็นหมาอยู่ คุณเป็นเห่าเครื่องบินอยู่ไงเป็นเห่าเครื่องบิน อะไรกินหลายอะไรกินหลากหลาย หลากหลาย อะไรกินหลาก ครับผมนั่นแหละก็เลยแบบพี่แก้มมาแล้วพี่แก้มก็บอกว่าทุกคนก็ทำได้เหมือนที่ผมแบบตั้งใจไว้ เห็นไหม ใช่แล้วพอผมฟังก็รู้สึกว่าผมแต่งมาแล้วคิดว่าเสียงทุกคนจะเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นเลย ภูมิใจไหม ภูมิใจสุดทุกคน พอใจ ทุกคนร้องได้ดีที่ผมคิดไปเยอะเลยหมายถึงว่าแบบมันไม่ได้เขาเรียกว่ามันเซอร์ไพรส์ มันไม่ได้คาดหวัง ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบเรารู้ว่าทุกคนจะร้องดีอยู่แล้วแต่แบบมันจะมีอะไรบางอย่างที่แบบเป็นเฮ้ยมันมีอันนี้มาด้วยโดยเฉพาะผมเลยใช่ ครับ ยังไม่รู้ตัวเองเลยหรอลองยังไม่รู้ตัวเองเลยอ๋อก็ฝากทุกคนแล้วกันสำหรับเพลงนี้ถ้าเกิด if on ลี if on if on ถ้า on air แล้วนะผมก็ขอฝากทุกคนนะครับแบบว่าไปปั่นสตรีมมิ่งแล้วก็สนับสนุนคุณตุ้ยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นหลายๆอย่างเป็นตัวแล้วครั้งแรกโตขึ้นแล้วครั้งแรกนะครับฝากด้วยครับในไลน์แคทออฟฟิเชียลนะครับผมก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะครับและเพลงหน้าในอัลบั้ม Reflection จะเป็นเพลงอะไรฝากทุกคนคอยติดตามนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ใน reaction สนุกๆแบบนี้มีสาระแบบนี้หาไม่ได้จากที่ไหนแล้วนอกจากพวกเราแล้วเจอกันใหม่ครับบายบาย หลังจากที่เธอเลิกจากไป ถ้าเกิดฉันไม่พูดจาแบบนั้นเราคงไม่อยากเจอกันแบบนี้ ที่เธอเดินจากไปวันนั้นฉันยังเสียใจจนวันนี้ อยากขอทีแต่เธอคงไม่ยอมกลับมา ถ้าเกิดฉันไม่พูดจา